ลองไปโหมดอื่นกันอันนี้เป็นสีแบบแค่นี้เหรอนี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนแบบค่อยๆเปลี่ยนนี่ขึ้นทีละตัวตอนกดไม่ใช่ทีละตัวตามที่เรากดอันนี้ให้ดูยังวะดูแล้วหมดแล้วเหรอ